คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า24ชั่วโมงใน1วันมันไม่เคยพอเราวิ่งแข่งกับเข็มนาฬิกาแลกหยาดเหงื่อเพื่อซื้อความสะดวกสบายแต่สิ่งเดียวที่เราซื้อไม่ได้คือเวลาที่เสียไปแต่มันมีข่าวลือในตรอกมืดของเมืองใหญ่ว่ามีชายชราตาบอดคนหนึ่งเปิดร้านลึกลับที่ขายสินค้าเพียงอย่างเดียวนั่นคือเวลาที่คนอื่นทำหล่นหายวันนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของชายผู้พยายามจะซื้ออดีตในนิทานที่มีชื่อว่าร้านขายเวลาของชายตาบอดอาเธอร์เป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเมืองเขามีทุกอย่างเงินทองชื่อเสียงและอำนาจแต่สิ่งที่เขาเกลียดที่สุดคือการนอนหลับเพราะเขาคิดว่าการนอนคือการขาดทุนเร็วเข้าผมไม่มีเวลาแล้วคือประโยคติดปากของเขาอาเธอร์วิ่งวุ่นจนลืมวันเกิดภรรยาลืมงานแสดงโรงเรียนของลูกสาวแล้วลืมแม้กระทั่งรสชาติของกาแฟที่เขาดื่มทุกเช้าจนกระทั่งวันที่หมอตรวจพบว่าเวลาของเขาเหลือไม่มากโรคร้ายกำลังกัดกินร่างกายสิ่งที่เงินพันล้านซื้อไม่ได้คือลมหายใจที่จะอยู่ต่อในความสิ้นหวังนั่นเองเขาได้ยินตำนานเรื่องร้านขายเวลาอาเธอร์ทิ้งรถหรูเดินเท้าเข้าไปในตรอกเก่าแก่ที่แผนที่ GPS หาไม่เจอที่สุดปลายตรอกเขาพบร้านไม้ผุพังป้ายหน้าร้านเขียนด้วยลายมือขยุกขยิกว่ารับซื้อและจำหน่ายเศษเวลาเมื่อผลักประตูเข้าไปกลิ่นของกระดาษเก่าและฝุ่นลอยมาแตะจมูกภายในร้านไม่มีนาฬิกาแม้แต่เรือนเดียวมีเพียงชั้นวางของที่เต็มไปด้วยขวดแก้วนับพันใบและที่เคาน์เตอร์ชายชราผมขาวโพลนสวมแว่นดำสนิทนั่งนิ่งราวกับรูปปั้นเชิญครับชายตาบอดเอ่ยขึ้นทั้งที่อาเธอร์ยังไม่ทันส่งเสียงคุณคงเป็นคนที่รีบร้อนที่สุดในเมืองนี้สินะกลิ่นเหงื่อของคุณมีแต่ความกังวลผมต้องการซื้อเวลาอาเธอร์ตะโกนผมได้ยินว่าคุณขายมันผมรวยผมจ่ายไม่อั้นเอามาให้ผม10 ปีหรือ20 ปีเลยก็ได้ชายตาบอดหัวเราะเบาๆเสียงนั้นแหบแห้งเหมือนใบไม้กรอบเราไม่ขายอนาคตที่นี่หรอกพ่อหนุ่มเราขายแต่เวลาที่ถูกทิ้งขว้างเท่านั้นอาเธอร์งุนงงเวลาที่ถูกทิ้งขว้างคืออะไรชายตาบอดเริ่มอธิบายพลางหยิบขวดใบหนึ่งขึ้นมาขวดใบนั้นมีแสงสีชมพูจางๆขวดใบนี้คือเวลา3 ชั่วโมงของคู่รักที่ทะเลาะกันพวกเขาต่างฝ่ายต่างเงียบและเล่นมือถือทั้งที่นั่งอยู่ข้างๆเวลาแห่งความสุขนั้นถูกทิ้งไปผมเลยเก็บมันมาใส่ขวดส่วนขวดใบนี้สีเทาหม่นคือเวลาของพนักงานออฟฟิศที่นั่งเหม่อลอยในห้องประชุมโดยไม่ได้ฟังอะไรเลยมันคือเวลาว่างเปล่าชายตาบอดบอกว่ามนุษย์ชอบบ่นว่าไม่มีเวลาแต่พวกเขากลับโยนเวลาทิ้งถังขยะทุกวันผมแค่เก็บขยะพวกนั้นมาขายคืนอาเธอร์ไม่สนใจปรัชญาเขาถามว่าขวดไหนจะทำให้ผมมีชีวิตต่อได้ชายตาบอดสายหน้าไม่มีขวดไหนเพิ่มอายุไขเจ้าได้แต่ขวดใบนี้จะทำให้เจ้ารู้สึกว่ามีเวลาเหลือเฟือชายตาบอดหยิบขวดใบใหญ่ที่สุดที่มีแสงสีทองสว่างจ้าออกมานี่คือขวดที่มีราคาแพงที่สุดมันคือช่วงเวลาแห่งความตระหนักรู้ที่คนอื่นมองข้ามอาเธอร์ทุ่มเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในกระเป๋าแลกกับขวดใบนั้นแล้วรีบกลับบ้านในห้องนอนที่เงียบเหงาอาเธอร์เปิดจุกขวดออกเขาคาดหวังว่านาฬิกาชีวิตจะเดินถอยหลังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์ทางกายภาพทันทีที่เปิดขวดหมอกควันสีทองพุ่งเข้าใส่อาเธอร์เขาไม่ได้ย้อนเวลาแต่เขาถูกดึงเข้าไปในความรู้สึกเขาเห็นภาพไม่ใช่ภาพของตัวเองแต่เป็นภาพของชายคนหนึ่งกำลังนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินโง่ๆนาน1 ชั่วโมงในตอนนั้นอาเธอร์คิดว่าการทำแบบนี้ไร้สาระแต่ในความทรงจำนี้เขาสัมผัสได้ถึงความสงบลมเย็นที่ปะทะหน้าและสีส้มของฟ้าที่สวยจับใจภาพตัดไปเขาเห็นเด็กน้อยกำลังต่อเลโก้เบี้ยวๆแล้วหัวเราะ
มันคือเวลาที่ผู้ใหญ่บอกว่าเสียเวลาเล่นแต่ในขวดใบนี้อาเธอร์สัมผัสได้ถึงความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุดเขาเห็นภาพคู่รักเดินจูงมือกันช้าๆเห็นคนแก่นั่งจิบชาเห็นวินาทีที่คนเราหยุดวิ่งแล้วเริ่มหายใจน้ำตาของอาเธอร์ไหลออกมาเขาเข้าใจแล้วขวดใบนี้ไม่ได้บรรจุอองเวลาที่เพิ่มขึ้นแต่มันบรรจุความหมายของเวลาที่เขาเหยียบย่ำมาตลอดชีวิตเขาไม่ได้ขาดแคลนเวลาแต่เขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวิ่งไปข้างหน้าจนลืมมองข้างทางอาเธอร์อินคืนสติขวดแก้วในมือว่างเปล่านาฬิกาบนผนังยังเดินหน้าต่อไปโรคร้ายในตัวเขายังคงอยู่เขาไม่ได้เวลาเพิ่มแม้แต่วินาทีเดียวแต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นอาเธอร์เลิกวิ่งเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ไม่กี่เดือนนั่งทานอาหารเช้ากับภรรยาหลังฟังลูกสาวเล่าเรื่องไร้สาระที่โรงเรียนอย่างตั้งใจและนั่งมองฝนตกโดยไม่บ่นว่ารถจะติดเขาไม่ได้หายป่วยแต่เขาตายตาหลับพร้อมกับรอยยิ้มที่เขาไม่เคยมีตอนที่เป็นเศรษฐีพันล้านคุณผู้ฟังครับชายตาบอดอาจจะไม่มีจริงหรือร้านนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในใจของเราทุกคนวันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณกำลังโยนเวลาทิ้งลงถังขยะเพื่อวิ่งไล่ตามสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จอยู่หรือเปล่าเพราะในวาระสุดท้ายเราไม่ได้นับว่าเราหายใจกี่ครั้งแต่เรานับว่ามีกี่ครั้งที่ลมหายใจของเรามีความสุขถ้าชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าถ้าคุณซื้อเวลาได้1 ชั่วโมงคุณจะเอาไปทำอะไร